เมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าช่วงเย็นๆ12 ตุลาคมเกิดเหตุพายุหมุนพัดสังกะสีบ้านเรือนของประชาชนปลิวเสียหายไปทั้งหมด5หลังด้วยกันค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่3ตำบลเทพราชอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะหนึ่งในนั้นคือบ้านของคุณวีรวัฒน์อายุ20 ปีได้รับความเสียหายทั้งหลังเลยคือตอนที่เกิดพายุเนี่ยได้ยินเสียงหลังคาบ้านแล้วก็เห็นพายุหมุนอยู่บริเวณท้องนาแบบหมุนอย่างรวดเร็วเลยนะคะแล้วเขาก็เห็นแล้วว่าทิศทางเนี่ยตรงมาที่บ้านของเขาก็เลยวิ่งไปอุ้มคุณยายค่ะเป็นยายทวดอายุ99 ปีแล้วเดินไม่ได้แล้วพักอยู่ที่บ้านติดกันไปอุ้มยายทวดหนีภัยพายุรอดกันได้อย่างหวุดหวิดนะคะคุณยายละอองอายุ99 ปีก็อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็ประสบเหตุพายุพัดสังกะสีบ้านเรือนของเขาเนี่ยปลิวไปด้วยความเสียหายคุณยายก็อยู่ในอาการปกติ